Tesla Semi สุดยอดรถพ่วงไฟฟ้าที่ยังไม่มาเมืองไทย Tesla Semi เป็นหัวลากไฟฟ้า 100% ที่มีความน่าสนใจเป็นอย่างมากเปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อธันวาคม 2022 หลังจากล่าช้ามา 3 ปี มันถูกขนานนามว่าเป็นรถหัวลากจากโลกอนาคตโดยรูปทรงของมันและมี 9 บริษัทยักษ์ใหญ่ในอเมริกาได้สั่งซื้อมันไปใช้งานเชิงพาณิชย์ไม่ว่าจะ PepsiCo, Walmart, DHL, UPS และอื่นๆอะไรกันที่ทำให้มันน่าสนใจขนาดนี้เราไปหาคำตอบกันครับข้อดีหลักๆของหัวลากไฟฟ้าคือทอร์กที่มาไวและมีมหาศาลเมื่อเทียบกับเครื่องยนต์สัญญาทั่วไปที่ต้องใช้เกียร์เยอะถึง 18 เกียร์ในบางคันทอร์กที่มาไวขนาดนี้จะทำให้การบรรทุกหนักขับได้สบายและมีประสิทธิภาพที่ดีในการบรรทุกสินค้าและสิ่งสำคัญมากของรถหัวลากคือการ Engine Brake ซึ่งถ้าเป็นรถไฟฟ้านั้นก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า Regenerative Braking เข้ามาแทนที่ซึ่งเป็นการทำให้มอเตอร์ที่ขับเคลื่อนเปลี่ยนหน้าที่ให้เป็นตัวปั่นไฟกลับเข้าแบตเตอรี่เพิ่มระยะทางที่วิ่งได้อีกด้วยอีกหนึ่งข้อดีหลักของหัวลากไฟฟ้าคือการที่มันไม่ปล่อยมลพิษขณะขับเคลื่อนจริงอยู่ครับที่รถไฟฟ้าหากจะสะอาดจริงต้องอยู่ที่แหล่งพลังงานว่าพลังงานสีเขียวไหมแต่ถ้าพูดถึงการใช้งานแล้วหากต้องวิ่งในเมืองมากๆการเปลี่ยนจากน้ำมันเป็นรถไฟฟ้าก็จะช่วยเรื่องมลพิษได้ไม่น้อยทีนี้เรามาพูดถึงสเปคคร่าวๆกันครับโดยเจ้าหัวลากคันนี้มีระยะทางวิ่งสูงสุดได้กว่า 480-800 กิโลเมตรขึ้นอยู่กับน้ำหนักและระยะทางที่บรรทุกมันสามารถชาร์จไฟกลับได้กว่า 70% ภายใน 30 นาทีเนื่องจากใช้ระบบแบตเตอรี่ 1,000 โวลต์ราคาเปิดตัวอย่างเป็นทางการจะอยู่ที่ 180,000 US ดอลลาร์ซึ่งเมื่อเทียบกับค่าเชื้อเพลิงของหัวลากดีเซลมันสามารถประหยัดเงินได้มหาศาลในระยะยาวหลายบริษัทในสหรัฐอเมริกาจึงได้ให้ความสนใจแต่ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงการทดลองวิ่งกันอยู่ครับทั้งนี้โครงสร้างของระบบการชาร์จแบต Tesla Semi ก็มีส่วนสำคัญเนื่องจากว่าเป็นรถไฟฟ้าที่ใช้ระบบ 1,000 โวลต์ถ้าอยู่ใน Tesla ทั่วไปก็จะอยู่แค่ 400 โวลต์ทำให้การชาร์จยังมีข้อจำกัดเพราะไม่สามารถชาร์จกับ Tesla Station ทั่วไปได้และหากมีการคลาดเคลื่อนทางด้านการคำนวณระยะทางที่ใช้งานเพียงเล็กน้อยก็อาจจะทำให้เป็นปัญหาได้เพราะ Tesla Semi นั้นสามารถวิ่งได้ 480-800 กิโลเมตรซึ่งถือว่าน้อยมากเมื่อเทียบกับหัวลากดีเซลโดยเฉลี่ยที่อเมริกาที่วิ่งได้ประมาณ 2,400 กิโลเมตรต่อน้ำมัน1ถังราวๆ 1,100 ลิตรแต่ถ้าดูภาพรวมแล้วในองค์กรใหญ่ๆที่มีการวิ่งเส้นทางเดิมเป็นประจำอยู่แล้วคงไม่มีปัญหาเท่าไหร่ครับมีดีก็ใช่ว่าจะไม่ติกันเลยข้อเสียหลักๆของ Tesla Semi ก็คือห้องโดยสารนี่แหละครับที่นอกจากจะเป็นการดีไซน์ที่ดูล้ำยุคแล้วดูเป็นการดีไซน์ที่ดูไม่เหมาะกับการใช้งานจริงเลยแม้แต่น้อยและตำแหน่งที่นั่งอยู่ตรงกลางรถคือสิ่งที่น่าปวดหัวที่จะตามมาเมื่อต้องจ่ายเงินหรือต้องคีย์เอกสารก่อนเข้าไปส่งของพอตำแหน่งคนขับอยู่ตรงกลางแต่เวลาการถอยจอดการโผล่หัวออกมาจากกระจกซึ่งทำให้กะระยะได้แม่นยำขึ้นเวลาจอดเนื่องจากเทรลเลอร์มีขนาดที่ยาวมากการหันไปดูจึงทำให้กะระยะได้แม่นยำกว่าการดูผ่านกระจกข้างหรือกล้องถอยหลังเนื่องจากการดีไซน์ห้องโดยสารที่ล้ำสมัยอีกหนึ่งสำคัญที่ขาดหายไปก็คือที่นอนครับคนขับรถพ่วงโดยปกติส่วนมากตามกฎหมายของแต่ละประเทศหากขับเกินกว่าเวลาที่กำหนดก็จะมีการบังคับให้จอดพักอย่างในอเมริกานั้นหากขับมากว่า8ชั่วโมงแล้วจะต้องจอดพักอย่างน้อย30นาทีและในยุโรปหากขับ4ชั่วโมงครึ่งแล้วจะต้องพัก45นาทีหรือแม้กระทั่งการนอนรอสินค้าโหลดก็เป็นสิ่งหนึ่งที่คนขับหัวลากทำกันเป็นประจำอยู่แล้วและแน่นอนด้วยการที่ประตูของ Tesla Semi นั้นเปิดเข้าจากด้านหลังที่นั่งคนขับทำให้การใส่เตียงนั้นเป็นไปไม่ได้ส่วนอีลอน มัสก์ก็บอกเองว่านี่มันไม่ใช่ sleeper cabin แต่เป็น day cabin และเป้าหมายของ Tesla Semi คือการทำเพื่อขนส่งแบบ regional transport เท่านั้นไม่ใช่สำหรับระยะไกลที่จะใช้เวลาหลายวันแต่ก็ต้องรอดูกันต่อไปครับว่าในอนาคตหากการทดสอบเริ่มประสบความสำเร็จและ Tesla Semi เป็นที่แพร่หลายมากขึ้นการที่จะทำให้ Tesla Semi รุ่นต่อๆไปมีตู้นอนก็คงทำเลยไม่ยากมากแต่มาด้วยเรื่องของจอหน้าจอ15นิ้ว2ตัวที่เอามาจาก Tesla Model 3คนขับหัวลากได้คอมเมนต์ว่าการที่ไม่มีปุ่ม Physical Button ที่เป็นปุ่มจริงๆคนขับจะต้องละสายตาจากถนนชั่วขณะมาเพื่อกดปุ่มบนจอแต่หากมีปุ่มแบบรถบรรทุกทั่วไปก็จะทำให้การขับรถพ่วงนั้นปลอดภัยกว่า Tesla Semi และถ้าเราย้อนไปเมื่อ19สิงหาคมปี2024ก็จะพบว่ามีเหตุการณ์หนึ่งที่ค่อนข้างน่าเป็นกังวลนั่นก็คือเหตุการณ์ไฟไหม้ของ Tesla Semi Truck ที่ Placer Country แคลิฟอร์เนียซึ่งกลิ้งตกเขาหลายตลบและไปชนกับต้นไม้และทำให้สารเคมีจากแบตเตอรี่รั่วไหลและไหม้กว่า16ชั่วโมงแล้วใช้น้ำกว่า 50,000 แกลลอนในการดับไฟ
ไฟไหม้ครั้งนั้นทำให้ถนน Interstate 80 ต้องปิดตัวลงชั่วคราวกว่า1 วันหลายคนบอกว่านี่เป็นสิ่งที่ย้อนแย้งมากเพราะรถพ่วงคันนั้นกำลังนำอะไหล่แบตเตอรี่ของ Tesla ไปส่งให้กับโรงงานทางนี้หากเรามองภาพรวมกว้างๆ Tesla Semi ก็ยังอยู่ในขั้นตอนระหว่างการทดสอบวิ่งหากใครชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราผมทำจาก iReview Group Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในเอพิโซดต่อไปสวัสดีครับ